สวัสดีค่ะอ้อนะคะวันนี้อ้อจะมาแนะนำวิธีการใช้งานการปัดน้ำฝนนะคะตั้งแต่รุ่นที่เป็นเกรด Z ขึ้นไปค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเข้าไปเปิดสวิตช์ไฟให้ติดนะคะใช้ได้ทั้งรุ่นกดปุ่มกดสตาร์ทแล้วก็เป็นกุญแจบิดสตาร์ทนะคะดันเข้าหาตัวค่ะน้ำก็จะออกมานะคะจากการปัดเลยสำหรับระดับการปัดนะคะระดับแรกนะคะปัดลงก็จะช้าสุดนะคะแล้วก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆไหมคะส่วนทีนี้นะคะวิธีการนะคะที่จะยกก้านปัดไม่ให้ติดฝากระโปรงด้านหน้านะคะปิดสวิตช์ไฟค่ะแล้วดันเข้าหาตัวเหมือนฉีดน้ำเลยนะคะการปัดก็จะมาค้างที่กระจกด้านหน้าค่ะเราก็สามารถยกขึ้นทำความสะอาดกระจกได้เลยนะคะแล้วก็จะไม่ติดฝากระโปรงแล้วนะคะส่วนวิธีการเก็บนะคะก็พับลงเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เข้าไปเปิดสวิตช์ไฟด้านในนะคะให้ไฟติดแล้วก็ดันกลับแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ